จากอดีตจนถึงปัจจุบันประเทศไทยเราประสบความสำเร็จในการให้บริการสาธารณสุขแก่ประชาชนได้อย่างทั่วถึงหัวใจสำคัญที่เป็นแรงพลังขับเคลื่อนนั้นก็คือคนการจัดการศึกษาจึงต้องเน้นคุณค่าของความเป็นคนให้เป็นคนก่อนที่จะเข้าสู่อาชีพซึ่งจะทำให้ผู้นั้นดีในด้านอาชีพตามมาด้วยผ่านการศึกษาอาชีพที่จัดไว้อย่างดีแล้วจากพระปณิธานของพระราชบิดาสู่การก่อตั้งสถาบันพัฒนากำลังคนด้านสาธารณสุขโดยการรวมองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการผลิตบุคลากรด้านการสาธารณสุขเข้าด้วยกันเมื่อวันที่25ธันวาคม2538พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานราชานุญาตให้เปลี่ยนชื่อจากสถาบันพัฒนากำลังคนด้านสาธารณสุขเป็นสถาบันพระบรมราชชนกตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาและเมื่อวันที่4เมษายน2562สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลมีพระราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่าโดยที่เป็นการสมควรมีกฎหมายว่าด้วยสถาบันพระบรมราชชนกจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้โดยคำแนะนำและยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติทำหน้าที่รัฐสภากว่า70ปีที่สถาบันพระบรมราชชนกผลิตบุคลากรด้านการพยาบาลและด้านการสาธารณสุขในแต่ละปีการศึกษาเฉลี่ยปีละ 5,000 คนเรามีสถาบันการศึกษากว่า39แห่งกระจายอยู่ทั่วประเทศโดยมีหลักสูตรการเรียนการสอนดังนี้คณะพยาบาลศาสตร์หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตจัดการเรียนการสอนที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจำนวน30แห่งทั่วประเทศคณะสหเวชศาสตร์ได้แก่หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาสาธารณสุขชุมชนที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลาและจังหวัดตรังหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตสาขาสาธารณสุขชุมชนเปิดสอนที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดชลบุรีขอนแก่นพิษณุโลกอุบลราชธานีและสุพรรณบุรีหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตสาขาทันตสาธารณสุขเปิดสอนที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดชลบุรีขอนแก่นพิษณุโลกอุบลราชธานีและสุพรรณบุรีหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิตสาขาการแพทย์แผนไทยเปิดสอนที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดชลบุรียะลาพิษณุโลกและวิทยาลัยเทคโนโลยีและสาธารณสุขกาญจนาภิเษกจังหวัดนนทบุรีหลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิตสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงได้แก่สาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรมและสาขาวิชาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์เปิดสอนที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรสาขาวิชาโสตทัศนศึกษาทางการแพทย์และสาขาวิชาเวชระเบียนเปิดสอนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีและสาธารณสุขกาญจนาภิเษกจังหวัดนนทบุรีสถาบันพระบรมราชชนกจะพัฒนาไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จของระบบการศึกษาโดยพัฒนาองค์กรให้เป็นสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำเพื่อสร้างกำลังคนคุณภาพด้านสุขภาพให้ประเทศสร้างชุมชนให้อุดมปัญญาทางสุขภาวะที่ยั่งยืนโดยยึดถือประโยชน์ส่วนรวมและความผาสุกของประชาชนเป็นที่ตั้งอีกทั้งเพื่อสนับสนุนการจัดบริการสุขภาพที่ได้มาตรฐานและมีประสิทธิภาพตลอดไป